MP3 คำบรรยายเนตินี้ร่วมจัดทำโดยกลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น .com สนใจร่วมสมทบทุนดาวน์โหลดได้ที่ suport@muansun.comสวัสดีครับนักศึกษาครับชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาในส่วนของเครื่องหมายการค้านะครับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงแรกของเครื่องหมายการค้าแต่เนื่องจากว่าอาจารย์ชันวัฒน์ได้ขอเปลี่ยนชั่วโมงเลยต้องสอน2 ชั่วโมงติดกันนะครับทั้งหมดของเราจะมี5 ชั่วโมงวันนี้2 ชั่วโมงนะครับหัวข้อที่จะพูดก็คงมีประมาณ5 ครั้งคือวันนี้อาจจะเป็นเรื่องครั้งที่1นะครับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการค้าแล้วก็ครั้งที่2คือวันนี้ได้พูดต่อเรื่องของการได้มาซึ่งสิทธิในเครื่องหมายการค้าและสาระสำคัญเกี่ยวกับการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า2 เรื่องนี้คงใช้เวลาเต็มของวันนี้นะครับนักศึกษาที่สอบปีแล้วคงจะเห็นข้อสอบนะครับดูแล้วนะครับข้อสอบปีที่แล้วเนี่ยที่นักศึกษาทำกันไม่ได้สิทธิบัตรนะครับมีอยู่ประเด็นเดียวคือเรื่องความใหม่ถ้าพี่ถามนักศึกษาก็ทราบว่านักศึกษาส่วนใหญ่อยากเก่งกันว่าจะออกลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าสิทธิบัตรเลยไม่ดูเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วข้อสอบปีแล้วเนี่ยสิทธิบัตรออกง่ายมากนะครับประเด็นเดียวเลยประเด็นแรกแล้วก็ตอบได้ก็เต็มไปเลยนะครับอันนี้ก็เสียดายที่นักศึกษาไปทิ้งบางพรบนะครับเท่าที่ดูจากสถิตินะครับย้อนไปตั้งปี53กับปีแล้วคือสิทธิบัตร52นี่ก็เครื่องหมายการค้านะครับในส่วนของที่เราจะพูดวันนี้ด้วยนะครับเรื่องลักษณะบ่งเฉพาะ51ก็มีเครื่องหมายค้าเหมือนกันนะครับลักษณะบ่งเฉพาะเหมือนกัน50สิทธิบัตร49ลิขสิทธิ์นะครับกับเครื่องหมายค้าลักษณะบ่งเฉพาะนี่ก็เป็นสถิติให้ดูว่าหัวข้อที่พูดในวันนี้เนี่ยมีออกมาในช่วงใกล้ๆนี้ประมาณ5 ปีมานี้นะ5-6 ปีออกมา3 ครั้งนะครับเรื่องลักษณะบ่งเฉพาะฉะนั้นก็ควรจะสนใจไว้หน่อยเพราะว่าเป็นคดีที่เกิดขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากในศาลนะครับถ้าเราดูจากฎีกาก็จะเห็นได้ว่ามีคดีเกิดขึ้นมากมายคือก็ทั้ง3 เรื่องคือบ่งเฉพาะแล้วก็เรื่องมีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปคดีต้องห้ามเครื่องหมายต้องห้ามจดทะเบียนแล้วก็เปิดขายแต่ปัญหาที่เข้าใจยากหรือว่าต้องดูมากที่สุดคือเรื่องลักษณะบ่งเฉพาะนะครับก็เลยฝากให้พวกเราไปอ่านให้ดีนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมก็บอกทุกปีว่านักศึกษาไม่ทราบมีตารางของผมอย่างซึ่งถ้านักศึกษาเก่าๆจะเห็นตารางนี้เนี่ยเป็นตารางเปรียบเทียบ3 พรบน่าจะไปดูที่ห้องถ่ายได้นะครับอันนี้ก็ทำมาตั้งนานแล้วตั้งปี43แล้วนะครับก็มีปรับปรุงมาเรื่อยในตารางผมนี่มีส่วนที่เปรียบเทียบเรื่องเงื่อนไขนะครับทั้ง3 พรบเงื่อนไขการได้สิทธิ์ซึ่งเป็นส่วนที่พูดวันนี้นะครับหน้า2ก็เป็นเรื่องความเป็นเจ้าของนะครับหน้า3ก็เรื่องสิทธิแต่ผู้เดียวแล้วการละเมิดและหน้า4ก็เรื่องข้อยกเว้นการละเมิดทั้ง3 พรบถ้านักศึกษาใครท่านใดสนใจก็ไปขอถ่ายไปนะครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในอีกชุดหนึ่งครับสำหรับเรื่องของเราวันนี้เนี่ยก็คงต้องมาดูว่ากฎหมายเครื่องหมายค้านี่มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกี่ฉบับนะครับกฎหมายหลักๆที่เราต้องดูก็คือตัวพรบเครื่องหมายค้า2534นะครับกฎหมายประกอบอื่นก็มีประมวลอาญา272 275นะครับคือโทษเนี่ยตามพรบก็มีโทษทางอาญานะครับแล้วก็มีโทษทางประมวลอาญาด้วยในส่วนที่เครื่องหมายที่จดในต่างประเทศบ้างนะครับหรือไม่ได้จดบ้างอะไรนี่นะครับกฎหมายตัวหนึ่งประมวลแพ่งซึ่งมีมาตรา18เรื่องชื่อทางการค้ามาตรา420 421นะครับนั่นก็เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องวันนี้เรามาดูหัวข้อที่จะพูดวันนี้นะครับคงมี2หัวข้อใหญ่คือเรื่องการได้สิทธิ์ในเครื่องหมายการค้านะครับหัวข้อแรกหัวข้อที่2ก็เป็นเรื่องสาระสำคัญเกี่ยวกับการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าซึ่งมาตราหลักๆก็คือมาตรา6นะครับที่เป็นมาตราแรกหลังจากนั้นก็จะมีมาตรา7พูดถึงเรื่องลักษณะบ่งเฉพาะมาตรา8ถึงเรื่องต้องห้ามแล้วก็มาตรา13เรื่องเครื่องหมายเหมือนขายนะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขของการจดเครื่องหมายค้าซึ่งถ้าเข้าองค์ประกอบทั้ง3ข้อแล้วข้อจดได้นะครับแต่รายละเอียดเนี่ยก็มีมากมายนะครับในอนุต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับอีกอันหนึ่งที่อยากจะเตือนนักศึกษาเรื่องการแก้ไขตัวประกาศต่างๆอย่างเช่นในเรื่องที่เราต้องพูดวันนี้เนี่ยมีประกาศอยู่3ประกาศอย่างเช่นประกาศหลักเกณฑ์การพิสูจน์ลักษณะบ่งเฉพาะตามมาตรา7 วรรค 3ประกาศเรื่องชื่อทางภูมิศาสตร์นะครับแล้วประกาศเรื่องเวลโนนมาร์กหรือชื่อที่มีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปเหตุที่บอกให้นักศึกษาไประวังก็คือว่าประกาศเหล่านี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นประกาศชื่อทางภูมิศาสตร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจากปี35เป็น347ฉะนั้นฎีกาเก่าหรือว่าข้อสอบเก่าเรื่องนี้นักศึกษาดูแลเอามาใช้ไม่ได้นะครับปัจจุบันเพราะหลักเกณฑ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะพูดต่อไปนักศึกษาต้องไปดูหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดขึ้นใหม่นะครับทุกหลักเกณฑ์ที่ว่าเนี่ยนะครับคือบางฎีกานักศึกษาจะไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับฎีกาเรื่องบ่งเฉพาะเรื่องชื่อภูมิศาสตร์เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับข้อสอบในที่ออกไปก็เปลี่ยนไปแล้วครับเราไปถือธงตามเดิมไม่ได้ครับอันนี้ก็บอกไปลงหน้าครับนี่ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับก็ขอพูดภาพรวมของทรัพย์สินปัญญาเนี่ยนะครับจริงแล้วเนี่ยเรื่องหลักๆที่เราจะดูกันเนี่ยก็คงมี2เรื่องโดยเฉพาะเรื่องของเครื่องหมายค้าถ้าใครที่เคยทำงานด้านนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเรื่องที่เป็นคดีกันในเครื่องหมายค้าเนี่ยเป็นเรื่องพิพาททางทะเบียนนะครับขึ้นศาลตอนที่ผมเป็นอธิบดีศาลทรัพย์สินปัญญาจำนวนที่ขึ้นที่เป็น100นะครับ
พิพาทกันเรื่องทะเบียนหมายความว่าไงครับก็มีการไปขอจดที่กรมทรัพย์สินไม่ให้นะครับ มีการคัดค้านมีการขึ้นไปคณะกรรมการเครื่องหมายค้าหลังจากนั้นก็ฟ้องก็ถอนคำวินิจฉัยคณะกรรมการเครื่องหมายค้าก็มีนะครับที่ขึ้นศาลเยอะมากนะครับอันนี้แล้วก็มีคดีที่คณะกรรมการเองเพิกถอนเครื่องหมายค้าต่างๆก็มีนะครับตามมาตรา 61 ถึง 65 หรือคดีที่ฟ้องเพิกถอนโดยอ้างว่ามีสิทธิดีกว่าตามมาตรา 67 ตอนนี้ก็เป็นคดีกลุ่มของพิพาทกันทำทะเบียนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่เป็นเรื่องฟ้องละเมิดนะครับ ซึ่งถ้าเราดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเรื่องของสิทธิแต่ผู้เดียวของเจ้าของสิทธิต่างๆนะครับในเครื่องหมายค้าเราก็มีในส่วนแพ่งมาตรา 44 ส่วนอาญาก็มีส่วนอาญาตามพรบนะครับก็มีตาม 108 ถึง 110 เป็นต้นอันนี้นะครับก็มีเกิดขึ้นทุกวันละเมิดเครื่องหมายค้าเป็นคดีที่จำเลยรับสารภาพก็มีอยู่จำนวนมากในศาลนะครับรับสารภาพศาลก็ปรับไปบ้างจอจำคุกน้อยนะครับเว้นแต่เป็นรายใหญ่เป็นโรงงานใหญ่ๆถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยทรัพย์สินปัญญาในส่วนเครื่องหมายค้าก็คล้ายๆกับพรบอื่นนะครับเรื่องลิขสิทธิ์สิทธิบัตรก็คือถ้าเป็นเรื่องของการละเมิดเราก็ต้องมาศึกษาเรื่องสิทธิแต่ผู้เดียวว่าอะไรคือสิทธิแต่ผู้เดียวของเจ้าของสิทธินั้นๆนะครับนักศึกษาเรียนมาแล้วนะครับเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยในภาคกลางวันนะครับเป็นวันแรกที่เรียนของเครื่องหมายค้าแสดงว่านักศึกษาเรียนของลิขสิทธิ์กับสิทธิบัตรมาจบแล้วนะครับถ้าเราเรียนลิขสิทธิ์มาก็จะเห็นว่ามีมาตรา 15 มาตราที่บัญญัติเรื่องสิทธิแต่ผู้เดียวของเจ้าของลิขสิทธิ์หรือถ้าสิทธิบัตรมาตรา 36 คือก่อนที่เจ้าของสิทธิ์เหล่านี้เนี่ยจะได้สิทธินี้มาเนี่ยก็มีขั้นตอนครับมีเงื่อนไขต่างๆตามที่ผมพูดไว้แต่แรกว่าในตารางนี้มีนะครับลิขสิทธิ์ก็ต้องเข้าเงื่อนไขทั่วไปตามมาตรา 6 มาตรา 8 และพวกนี้นะครับสิทธิบัตรก็ต้องเข้าเงื่อนไขมาตรา 5 นะครับที่ออกข้อสอบกันที่แล้วในมาตรา 6 พวกนี้นะครับพวกนี้นี่ก็คือเราต้องดูว่างานที่เราขอคุ้มครองเข้าเงื่อนไขหรือไม่เช่นเดียวกับที่วันนี้เราก็จะเรียนกันว่างานที่จะขอรับความคุ้มครองก็คือเครื่องหมายค้าที่จะขอจดทะเบียนนะครับซึ่งถ้าเข้าเงื่อนไขเข้าหลักเกณฑ์แล้วก็จะได้รับความคุ้มครองหลังจากได้รับความคุ้มครองแล้วเนี่ยก็มีสิทธิแต่ผู้เดียวนะครับในหัวข้อของการได้มาซึ่งสิทธิในเครื่องหมายค้านะครับก็แยกได้ว่าเป็น2 ส่วนนะครับส่วนของการได้มาโดยการจดทะเบียนกับการได้มาโดยการใช้นะครับหลักการของการได้มาโดยการใช้ก็คือการได้มาโดยการนำเครื่องหมายค้านั้นไปใช้ก่อนคนอื่นนะครับเกิดผลทำให้คนที่ใช้ก่อนนั้นมีสิทธิดีกว่าคนอื่นสำหรับการใช้ทำยังไงเขาบอกว่าอาจจะเป็นการไปติดกับสินค้าหรือการโฆษณาสินค้านั้นก็ได้นะครับหลักเกณฑ์ของการได้มาโดยการใช้จริงๆก็คือต้องมีการใช้มาก่อนนะครับซึ่งต่างจากหลักเกณฑ์ของการได้มาโดยการจดทะเบียนกฎหมายไทยไม่ได้บัญญัติว่าต้องมีการใช้มาก่อนอันนี้คือความแตกต่างของการได้มาทั้ง2 อย่างนะครับ
สำหรับการได้มาโดยการจดทะเบียนเนี่ยนะครับเจ้าของจะได้สิทธิแต่ผู้เดียวคือครอบคลุมทั้งประเทศนะครับคือจดเนี่ยนะครับความหมายของคำว่าจดทะเบียนในความหมายของมาตรา6นี้นะครับลักษณะที่จดทะเบียนได้คือจดต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญาอันนี้ขอย้ำนะครับว่าเป็นการจดทะเบียนนะคือต้องจดในประเทศไทยต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญาจึงเป็นเครื่องหมายค้าจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายค้าและเกิดสิทธิแต่ผู้เดียวนะครับตามมาตรา44หรือ108 110เลยนะครับแต่ถ้าเป็นจดในต่างประเทศเนี่ยเราถือว่าเป็นเครื่องหมายค้าไม่จดทะเบียนมีฐานะเป็นเครื่องหมายการค้าไม่จดทะเบียนตามพรบเครื่องหมายค้านะครับสิทธิต่างๆก็น้อยกว่านอกจากนี้ในมาตรา20ก็มีบัญญัติเรื่องการจดทะเบียนนะครับที่บอกว่ารายแรกนะครับ first file ใครไปยื่นจดรายแรกก็มีสิทธิ์นะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าคนที่ไปขอจดนี้ต้องเป็นเจ้าของเครื่องหมายค้าถ้าไปเอาของอื่นมาจดก็อาจจะถูกเพิกถอนตามมาตรา67โดยผู้ฟ้องนะครับผู้ที่ข้างว่ามีสิทธิกว่าก็จะมาฟ้องเพิกถอนนะครับอันนั้นเป็นการได้มา2ทางที่เราพูดไปนะครับแต่ว่าในเรื่องของการได้มาโดยการใช้ไม่เคยมีปัญหานะครับปัญหาคือการได้มาโดยการจดทะเบียนมีรายละเอียดมากเลยนะครับเครื่องหมายที่จะจดทะเบียนได้ก็ต้องมีลักษณะตามมาตรา6มีอยู่แค่นี้นะครับที่มาตราหลักๆและออกข้อสอบมาหลายครั้งนะครับข้อสอบสักครึ่งหนึ่งน่าจะเครื่องหมายค้าน่าจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ในมาตรา6ซึ่งมีมาตรา7 8 13และขยายไปนะครับก่อนที่จะลงไปในรายละเอียดผมขอมาเริ่มเรื่องเครื่องหมายค้านิดหนึ่งนะครับเขาบอกหน้าที่เครื่องหมายค้านี่ก็บอกแหล่งที่มาของสินค้าอันที่1ครับที่2บอกความแตกต่างสินค้าอันที่3ประกันคุณภาพสินค้าที่4โฆษณาและในมาตรา4ก็ได้ให้ความหมายของคำว่าเครื่องหมายนักศึกษาต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าเครื่องหมายคืออะไรนะครับเครื่องหมายรูปเนี่ยนะครับมาตรา4เขาบอกว่าพวกภาพถ่ายภาพวาดภาพประดิษฐ์ถ้าเป็นเครื่องหมายคำก็เป็นพวกชื่อคำข้อความตัวหนังสือตัวเลขนะครับนอกจากนี้ในกฎหมายปี2543ได้เพิ่มเครื่องหมายอีก2ประเภทคือเรื่องกลุ่มของสีและรูปร่างรูปทรงของวัตถุซึ่งเป็นเครื่องหมายได้นะครับซึ่งมีฎีกามีข้อสอบแล้วนะครับเรื่องรูปทรงรูปร่างรูปทรงวัตถุมีฎีกาแล้วนะครับมีข้อสอบของผู้ช่วยกลุ่มของสีก็เช่นพวกแถบสีส้มสีแดงสีเขียวของเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับรูปร่างรูปทรงวัตถุเช่นขวดโค้กที่ผิวขวดขึ้นลงข้อความก็เช่นเพื่อนผู้คิดวิคุบ้านนะครับแต่มีเครื่องหมาย2 อันยังไม่ได้รับการแก้ไขให้เป็นเครื่องหมายนะครับเรื่องกลิ่นเสียงรสชาติเหล่านี้นะครับทราบว่ากำลังแก้อยู่ไม่ทราบว่าผ่านหรือยังนะครับถัดจากเครื่องหมายแล้วก็มาดูคำว่าเครื่องหมายการค้ามาตรา4นะครับ
เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเครื่องหมายที่ใช้หรือใช้เป็นที่หมายหรือเกี่ยวข้องกับสินค้าเพื่อแสดงว่าสินค้าที่ใช้เครื่องหมายค้าของเจ้าของเครื่องหมายค้านั้นแตกต่างจากสินค้าที่ใช้เครื่องหมายค้าของคนอื่นนะครับถ้าเราดูหน้าที่ของเครื่องหมายค้าในข้อ2คือบอกความแตกต่างของสินค้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนื่องจากว่าถ้าเครื่องหมายค้าไม่สามารถบอกความแตกต่างของเจ้าของเครื่องหมายได้แล้วก็คงจะทำให้ผู้ซื้อสับสนได้นะครับดังนั้นเราจะบอกได้ว่าหน้าที่หลักเครื่องหมายค้าคือบ่งชี้ตัวสินค้าว่าเป็นผู้ผลิตรายใดและแยกแยะตัวสินค้าของผู้ผลิตรายหนึ่งกับสินค้าผู้ผลิตรายอื่นนะครับการที่เครื่องหมายค้ามีหน้าที่อย่างนี้จึงทำให้กฎหมายจึงกำหนดว่าเครื่องหมายค้าต้องมีลักษณะบ่งเฉพาะที่เรากำลังจะพูดไปนะครับในวันนี้นะในเรื่องเครื่องหมายค้าก็ยังบอกรายละเอียดว่าการใช้เครื่องหมายค้าต้องใช้โดยสุจริตมีบางคนนะครับจดเครื่องหมายค้าไว้กันคนอื่นคือจดแล้วไม่ใช้แต่กันคนอื่นใช้หรือเป็นจดเอาของคนอื่นมาจดอย่างนี้ก็ถูกเพิกถอนได้นะครับอีกอันหนึ่งคือเรื่องการใช้เครื่องหมายค้าเนี่ยมีข้อสอบของเนออกไปแล้วเรื่องของผู้ช่วยด้วยนะครับได้ของอัยการโทษในฎีกา 1257/36บอกว่าขายผงหมึกระบุว่าเป็นผงหมึกที่ใช้กับเครื่องถ่ายเอกสารบิตต้าเนี่ยนะครับศาลฎีกาบอกว่าการที่ใช้คำว่าบิตต้านี้ไม่ได้ใช้อย่างเครื่องหมายการค้าและไม่เป็นการละเมิดอันนี้มีออกข้อสอบในไปครั้งหนึ่งผู้ช่วยครั้งหนึ่งและอัยการในครั้งหนึ่งที่ผมสำรวจเจอประเด็นเดียวกันคือว่าการใช้อย่างนั้นไม่ได้ใช้อย่างเครื่องหมายค้าพอไม่ใช้อย่างเครื่องหมายค้าก็ไม่ผิดนะครับนักศึกษาต้องมาศึกษาทีว่าได้มีการใช้อย่างเครื่องหมายค้าหรือไม่นะครับนั่นเป็นความหมายของเครื่องหมายและเครื่องหมายค้าตามมาตรา 4นอกจากนี้นะครับนอกจากเครื่องหมายค้าเรายังมีเครื่องหมายบริการนักศึกษาต้องดูมาตรา 80ด้วยนะครับซึ่งให้นำบทบัญญัติของเครื่องหมายค้ามาใช้กับเครื่องหมายบริการโดยอนุโลมตรงไหนที่เป็นคำว่าเครื่องหมายค้าก็เปลี่ยนใช้กับสินค้าเราก็ใช้กับบริการแทนนะครับเช่นเครื่องหมายของธนาคารของสายการบินนั่นที่เป็นเครื่องหมายบริการมีข้อสอบในปีหนึ่งออกเรื่องเครื่องหมายบริการนักศึกษาก็ไม่ได้ตอบเครื่องหมายบริการเรื่องใช้เครื่องหมายค้าอยู่นะครับนั้นไม่ได้80 คะแนนว่าจะหายไปสัก1 คะแนนหรือครึ่งคะแนนไม่ได้ใจนะครับบอกให้ทราบว่าถ้ามีเรื่องเครื่องหมายบริการก็ต้องอ้างมาตรา80ประกอบด้วยนอกจากนั้นก็มีเครื่องหมายรับรองมาตรา81บอกว่าเป็นเครื่องหมายที่รับรองเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดส่วนประกอบวิธีการผลิตคุณภาพของสินค้านะครับนอกจากนี้ก็เครื่องหมายรับรองต้องรับรองต้องเป็นลักษณะที่มีเหมือนกับเครื่องหมายค้าคือมาตรา 6นะครับสำหรับเครื่องหมายสุดท้ายที่ต้องทราบคือมาตรา 94เครื่องหมายร่วมเป็นเครื่องหมายหรือเครื่องหมายการค้าหรือเครื่องหมายบริการที่ใช้หรือจะใช้กับบริษัทหรือวิสาหกิจในกลุ่มเดียวกันหรือสมาชิกของสมาคมเช่นตาช้างของคุณซีเมนต์นะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายที่ต้องทราบเพิ่มเติมนะครับวันนี้เรามาลงในส่วนของลักษณะของเครื่องหมายการค้าที่มีลักษณะบ่งเฉพาะนะครับเข้าใจว่านักศึกษาบางท่านอาจจะฟังแล้วนะครับก็หรือว่าทบทวนแล้วกันนะครับ
อันนี้ก็อยู่ในมาตรา7นักศึกษาเปิดดูมาตรา7ตามไปนะครับคือถ้ามาตรา6เนี่ยเข้าเป็นองค์ประกอบข้อแรกว่าเครื่องหมายการค้าอันพึงรับจดทะเบียนได้ต้องประกอบด้วย1เป็นเครื่องหมายการค้าที่มีลักษณะเฉพาะดังนั้นเนี่ยมาตรา7ก็มาอธิบายว่าเครื่องหมายค้ามีลักษณะเฉพาะคืออะไรนะครับในมาตรา7วรรคหนึ่งบอกว่าเครื่องหมายค้ามีลักษณะเฉพาะได้แก่เครื่องหมายค้าที่ทำให้ประชาชนหรือผู้ใช้สินค้าทราบและเข้าใจว่าสินค้าที่ใช้เครื่องหมายค้านั้นแตกต่างจากสินค้าอื่นนะครับซึ่งถ้าเราดูในมาตรา7วรรคแรกเนี่ยนะครับก็เป็นวรรคที่พูดกว้างๆนะครับหมายความว่าถ้าเครื่องหมายไหนก็ตามที่ทำให้ประชาชนหรือผู้ใช้สินค้าทราบและเข้าใจได้ทำให้ต่างๆได้เนี่ยก็ถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะเหตุที่ต้องให้ดูมาตรา7วรรคหนึ่งด้วยเพราะว่าในข้อสอบในบางปีไม่ได้เฉลยว่าเป็นลักษณะบ่งเฉพาะตามวรรคสองแต่มาอ้างตามวรรคหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นวรรคที่พูดกว้างหมายความว่าเครื่องหมายใดก็ตามที่ไม่เข้าวรรคสองแต่ถ้ามีลักษณะตามวรรคหนึ่งก็ถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้อสอบนั้นนะครับต่อไปเรามาดูว่าลักษณะบ่งเฉพาะเนี่ยนะครับแยกได้มี2ลักษณะคือ1ลักษณะบ่งเฉพาะในตัวเอง2ลักษณะบ่งเฉพาะที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้มาตราที่เกี่ยวข้องก็คือมาตรา7นั่นเองครับลักษณะบ่งเฉพาะตัวเองเนี่ยก็อยู่ในวรรค2ซึ่งมีอยู่6อนุนะครับส่วนบ่งเฉพาะจากการใช้เนี่ยก็อยู่ในวรรคท้ายของมาตรา7ที่เขียนว่าชื่อคำหรือข้อความไม่มีลักษณะตาม1 2ได้มีการจำหน่ายแพร่หลายอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นว่าการใช้คราวนี้เรามาดูบ่งเฉพาะในตัวเองตามมาตรา7วรรค2นะครับตามอนุต่างๆเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับก็ว่าหมายถึงลักษณะบ่งเฉพาะที่มีอยู่ตั้งแต่สร้างเครื่องหมายขึ้นมาครับคือตอนสร้างเครื่องหมายขึ้นมาตัวนั้นก็มีความสามารถที่จะแยกความแตกต่างสินค้าได้ในตัวเครื่องหมายเนี่ยนะครับแยกความแตกต่างได้เองซึ่งเครื่องหมายที่ประกอบด้วยลักษณะตาม7วรรค2อนุ1-6นะครับ1-6ให้ถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะในตัวเองนะครับเรามาดูรายละเอียดของมาตรา7วรรค2นะครับก็ต้องดูทีละตัวเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ชื่อตัวชื่อสกุลชื่อนิติบุคคลหรือชื่อทางการค้านะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายคำชื่อตัวก็มาถึงชื่อจริงชื่อสกุลก็ต้องไม่ใช่ชื่อสกุลที่ประชาชนเข้าใจว่าเป็นนามสกุลของตระกูลใดตระกูลหนึ่งหรือชื่อทางการค้าอาจจะเป็นชื่อร้านค้าห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่เป็นนิติบุคคลนะครับอันนั้นเป็นส่วนของชื่อครับอันที่2ในเรื่องอนุ1นี้ก็ยังมีนะครับว่าชื่อนั้นต้องมีแสดงโดยลักษณะพิเศษคือในตัวบทมันเขียนอยู่แล้วนะครับนักศึกษาดูกันนะครับลักษณะที่2คือต้องแสดงโดยลักษณะพิเศษเช่นขีดเขียนด้วยลวดลายพิเศษที่ไม่ใช่การขีดเขียนตามปกติธรรมดา
และอันที่3ของอนุหนึ่งนี้นะครับว่าชื่อนั้นต้องไม่เล็งถึงลักษณะหรือคุณสมบัติสินค้าโดยตรงนะครับในอนุหนึ่งนี้จะยาวนิดหนึ่งแต่แบ่งส่วนได้เป็น3ส่วนอย่างที่ว่านะครับคำที่เล็งถึงลักษณะคุณสมบัติสินค้าโดยตรงอย่างเช่นคำว่าทนทานก็ได้นะครับใช้เป็นสินค้าถ้าใช้กับสินค้าเครื่องใช้ก็ถือว่าเล็งโดยตรงนะครับอันนี้เป็นอนุหนึ่งของมาตรา7 วรรค 2อนุนั้นก็ไม่ค่อยมีเป็นข้อสอบเท่าไหร่ในบรรดาที่ออกข้อสอบมากที่สุดและเป็นคดีมากสุดเนี่ยก็คืออนุ2ข้อสอบส่วนใหญ่ก็อยู่ในอนุนี้ครับอนุ7 วรรค 2อนุ2เรื่องคำข้อความหรือชื่อทางภูมิศาสตร์แล้วก็เป็นฎีกาที่วิจัยประเด็นต่างๆมากที่สุดก็อยู่ในอนุนี้นะครับแต่หลังๆก็มีฎีกาเรื่องขวดโค้กอะไรนี้ไปวิจัยประเด็นตามอนุ6เรื่องภาพประดิษฐ์ด้วยนะครับนักศึกษาก็ให้ความสนใจกับอนุ2นี้มากหน่อยแล้วกันนะครับอนุ2ก็บอกว่าคำข้อความนะครับหรือชื่อทางภูมิศาสตร์นะครับคำหรือข้อความอันนี้ต้องไม่เล็งถึงลักษณะคุณสมบัติสินค้าโดยตรงและก็ต้องไม่เป็นชื่อทางภูมิศาสตร์ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประกาศกำหนดซึ่งเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าประกาศนี้ได้แก้ไขแล้วนะครับให้ดูตัวประกาศปัจจุบันสำหรับคำที่เล็งถึงลักษณะนะครับของสินค้าเช่นคำว่า My Alarm ใช้กับเครื่องเตือนภัยคำที่เล็งถึงคุณสมบัติของสินค้าเช่นคำว่าทันใจปวดหายใช้กับยาแก้ปวดคำว่า Base Lock ใช้กับกุญแจคำว่า Windy ใช้กับพัดลมคำว่า Super Cut ใช้กับเครื่องดับไฟคำว่าสดใสใช้กับน้ำยาล้างจานคำเหล่านี้เนี่ยเมื่อใช้กับสินค้าตามที่คู่กันเนี่ยก็เป็นคำที่เล็งถึงลักษณะคุณสมบัติสินค้าแล้วนะครับสำหรับเหตุผลที่ไม่ให้ใช้เพราะว่าผู้ประกอบการค้าเนี่ยนะครับทุกคนก็อยากจะใช้คำเหล่านี้ถ้ายอมให้ทุกคนใช้แล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกันนะครับเครื่องหมายการค้าก็จะคล้ายๆกันหมดทำให้ไม่สามารถแยกแยะความเป็นเจ้าของแต่ละเจ้าของได้นะครับฎีกาที่มีตัดสินไปในประเด็นนี้ก็มีอยู่หลายฎีกานะครับเดี๋ยวค่อยๆพูดไปฎีกาแรกก็608/2545ฎีกาจาวาคาเฟ่นะครับสันติกาบอกว่าแม้ว่าจะแปลไม่ได้นะครับแต่ก็สื่อความหมายว่าเป็นกาแฟที่มีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศอินโดนีเซียถือว่าเล่นโดยตรงไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะฎีกาถัดมาก็3549/41ฎีกาคำว่าคอนเสิร์ตก็เป็นฎีกาเก่าๆนะครับแต่ว่าก็ยังถือเป็นหลักได้อยู่ว่าหมายถึงการแสดงดนตรีในคอนเสิร์ตแต่เมื่อนำมาใช้กับสินค้าจำพวกวิทยุลำโพงโทรทัศน์เครื่องเล่นวิดีโอสันติกาบอกว่าไม่ได้เล็งโดยตรงเพราะว่าเสียงจากวิทยุโทรทัศน์มีทั้งเสียงคนเสียงสัตว์มีเฉพาะเสียงดนตรีนะครับอันนี้ก็เป็นคำวิจัยของสันติกาในความหมายว่าเล็งโดยตรงหรือไม่นะครับคือดูตัวสินค้าที่จะขอจดว่าเป็นพวกไหนบ้างนะครับต้องดูประกอบตัวสินค้าเสมอนะครับอย่างฎีกา5112/43คำว่าโต๊ะกรรมก็สันติกาว่าเป็นคำประดิษฐ์มีลักษณะบ่งเฉพาะไม่ใช่คำสามัญที่หมายถึงร้านขายทองคือมีบางคนต่อสู้ว่าคำว่าโต๊ะกรรมมีเป็นร้านขายทอง
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนอื่นเอาไปใช้นะครับเยอะแยะเลยโดยไปต่อชื่อต่อหน้าต่อคำว่าโต๊ะกลางด้านหน้าด้านหลังอะไรเยอะแยะเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้อนุญาตให้ไปใช้นะครับแต่ก็ไปขายทองแล้วกันศาลฎีกาบอกว่าคำนี้เนี่ยไม่ได้มาถึงร้านขายทองไม่ใช่คำสามัญฎีกาอีกอันฎีกา 4128/50 ก็เป็นฎีกาใหม่หน่อยฎีกาคำว่าป๊อปคอร์นชิคเก้นนะครับป๊อปคอร์นข้าวโพดชิคเก้นลูกไก่นะครับหากนำมาใช้กับสินค้าอาหารที่มีไก่ผสมนะครับดูคำว่าชิคเก้นนะครับชิคเก้นมีไก่เมื่อมาใช้กับอาหารที่มีไก่ผสมอยู่เนี่ยศาลฎีกาบอกว่าถือว่าเล็งถึงลักษณะของสินค้านะครับโดยตรงแล้วนะครับในขณะที่ฎีกา 4782/49 คำเดียวกันนะครับคำว่าป๊อปคอร์นชิคเก้นเนี่ยเขาขอจดกับสินค้าจำพวกซอสปรุงรสขนมปังน้ำผึ้งอันนี้เนี่ยศาลฎีกาบอกว่าป๊อปคอร์นชิคเก้นเนี่ยนะครับไม่ได้สื่อถึงสินค้าพวกซอสหรือพวกขนมปังพวกอะไรจึงคำเดียวกันแต่ว่าพอสินค้าเป็นคนละพวกก็ถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะเพราะว่าไม่ได้เล็งถึงลักษณะของคุณสมบัติสินค้าคือคำว่าชิคเก้นนี้ไม่มีเล็งถึงเรื่องซอสปรุงรสขนมปังน้ำผึ้งมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้เล็งหรือสื่อให้เห็นว่าเป็นจำพวกเดียวกันนะครับอันนี้ผ่านนะครับอันนี้ท่านนักศึกษาเวลาจำฎีกาอย่าไปจำผลอย่างเดียวนะครับต้องจำเหตุผลในฎีกาว่าเขาใช้กับสินค้าอะไรนะครับต้องระวังนะครับฎีกานี้ชื่อเหมือนกันนะครับนี่มาดูฎีกาสำคัญนะครับผมถือว่าสำคัญอีก2ฎีกาเหตุที่สำคัญเพราะว่าเป็นฎีกาที่เขาสอบพวก3มาแล้วนะครับฎีกา 7024/49 โจทย์ขอจดทะเบียนเครื่องหมายค้ารูปขวดกับสินค้าเครื่องดื่มคือพูดง่ายคือขวดโค้กนั่นเองครับขวดโค้กที่มีรูปเว้านะครับนูนออกมาเนี่ยมีเส้นข้อรายละเอียดเขาบอกว่าขวดที่ก็มีลายเส้นโค้งมนมีสัดส่วนตั้งแต่ฐานจดปลายอะไรเนี่ยครับมีเส้นตรงกลางเส้นตรงกึ่งกลางของรูปขีดไว้ตั้งเป็นแนวตั้งระยะห่างเท่าๆกันนะครับศาลฎีกาบอกว่าลักษณะของขวดอย่างนี้นะครับคือตัวในฎีกานี้นี่เขาขอจดภาพนะครับขอทำเข้าใจทีว่ามันมีฎีกาที่เป็นข้อสอบที่ว่าเป็น3 มิติเรื่องรูปขวดรูปร่างขวดกับเรื่องภาพประดิษฐ์ฎีกา2 อันที่ผมกำลังพูดเนี่ยเขาถ่ายรูปขวดมาขอจดเป็นเครื่องหมายค้าศาลก็พิจารณาว่าไอ้ภาพขวดของขวดโค้กเนี่ยนะครับเป็นภาพประดิษฐ์ตามมาตรา7 วรรค 2 อนุ 6ซึ่งผมตะกี้บอกแล้วว่าอนุ 6เรื่องภาพประดิษฐ์ก็มีฎีกานี้นะครับที่สำคัญนะครับส่วนฎีกาอันหนึ่งก็คล้ายๆกับเรื่อง 630/51อันนี้ก็เป็นขวดสไปซ์สมัยเก่าเราที่เราเห็นเป็นขวดเขียวๆแล้วก็มีรูรอบๆขวดนะครับโจทย์ก็ขอจดรูปขวดนะครับรูปของขวดสไปซ์แต่ตอนจดก็เป็นภาพขาวดำมีจุดๆรอบขวดนะเป็นรูใช้กับน้ำอัดลมน้ำแร่ศาลฎีกาวิจัยว่ารูปขวดจดมีลักษณะพิเศษมีส่วนเว้าส่วนนูนโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีลวดลายเป็นจุดเว้ารอบขวดในระยะห่างเท่ากันรูปขวดของโจทย์จึงมีลักษณะไม่เหมือนรูปขวดทั่วไปแต่เป็นภาพประดิษฐ์ตามมาตรา7 วรรค 2 อนุ 6
ถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะในตัวเองนะครับนั้นสองฎีกานี้เนี่ยก็วิจัยเรื่องลักษณะบ่งเฉพาะในส่วนของภาพประดิษฐ์ตามอนุ6ถือว่าภาพขวดทั้งสองอันนี้ทั้งขวดโค้กและขวดสไปร์เนี่ยมีลักษณะบ่งเฉพาะนะครับซึ่งถ้าเราดูเรื่องภาพเนี่ยนะครับเราก็บอกได้ว่าภาพนี้เป็นรูป2 มิตินะครับแต่ถ้าเป็นรูปขวดจริงๆนะครับรูปขวดโค้กขวดสไปร์เนี่ยก็เป็นรูป3 มิติซึ่งก็ขอจดได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะอะไรครับเพราะเราพูดแต่แรกแล้วใช่ไหมว่าเครื่องหมายที่เราแก้ไขมาปัจจุบันเนี่ยคุ้มครองเรื่องรูปร่างรูปทรงของวัตถุด้วยถ้าข้อสอบเก่าๆก็จะมีบอกว่าไม่คุ้มครองเลยนักศึกษาเขาจะไม่ใช้นะครับปัจจุบันนี้กฎหมายปัจจุบันนี้เรื่องรูปร่างรูปทรงวัตถุนี้เป็นจดเครื่องหมายค่าได้นะครับอย่างที่เราจะพูดต่อไปเรื่องขวดโค้กเหมือนกันนะครับเป็นข้อสอบผู้ช่วยปี51อันนี้เนี่ยก็เป็นบริษัทโคล่านะครับก็ขอจดคือเขาจดทั้งตัวคำว่าโค้กแล้วก็จดลักษณะของรูปขวด3 มิติโจทย์เขียนชัดนะครับว่าขอจดรูปขวด3 มิตินะครับก็นายทะเบียนก็จดให้นะครับต่อมาก็ค่อยจริงในเรื่องนี้ก็มีคนละเมิดไปใช้ขวดนั้นไปใส่ยาแก้ไออะไรนี่นะครับต่อมาก็มีการพิพากษากันว่าการจดนั้นชอบหรือไม่รูปขวดเนี่ยนะครับจะเพิกถอนได้หรือไม่เพราะว่ามีการกล่าวอ้างว่ารูปขวดนั้นนะรูปทรงขวด3 มิติเนี่ยเป็นภาชนะบรรจุสินค้าไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะข้อนี้ก็เป็นข้อที่เคยอ้างกันมาประจำนะครับในกรมทรัพย์สินนี่ก็เคยอ้างและไม่ให้มานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยศาลฎีกามองว่านะครับเอาคำเฉลยนะครับเอาคำเฉลยในนี้เอาข้อสอบแล้วกันนะข้อสอบที่บอกว่าเครื่องหมายตามพรบเครื่องหมายค้ามาตรา4เครื่องหมายรวมถึงรูปร่างรูปทรงวัตถุของวัตถุคำเฉลยก็บอกว่ารูปทรงขวด3 มิติของบริษัทโคล่าที่นำไปขอจดเป็นเครื่องหมายค้านะครับเมื่อปรากฏว่ารูปทรงขวดนี้นะครับมีเอกลักษณ์พิเศษมันต้องมีลักษณะพิเศษนะครับมีเอกลักษณ์มีส่วนเว้าส่วนนูนทำให้ประชาชนผู้ใช้สินค้าทราบและเข้าใจว่าสินค้าเครื่องดื่มโคล่าที่ใช้เครื่องหมายค้ารูปขวดนั้นแตกต่างจากสินค้าเครื่องดื่มโคล่าของคนอื่นคือดูแต่ขวดก็จำได้แล้วนะครับว่าเป็นสินค้าของใครนะครับอันนี้ความหมายนะครับในคำเฉลยจึงบอกว่ารูปทรงขวดนี้ไม่ใช่เป็นเพียงภาชนะบรรจุสินค้าที่ไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะแต่รูปขวดมีลักษณะบ่งเฉพาะตามมาตรา7 วรรค 1อันนี้ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าทำไมไม่ใช่7 วรรค 2นักศึกษาลองดู7 วรรค 2นะครับอนุต่างๆมีนะครับรูปทรงรูปร่างรูปทรงวัตถุไล่มาตั้งแต่อนุ1นะครับชื่อตัวที่2คำข้อความที่3กลุ่มของสีอันที่4ลายมือชื่อที่5ภาพบุคคลที่6ภาพประดิษฐ์ไม่มีเรื่องรูปร่างรูปทรงของวัตถุดังนั้นเมื่อไม่มีอนุใดตามวรรค 2จึงไปอ้างมาตรา7 วรรค 1ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่คลุมหมดนะครับที่มีลักษณะบ่งเฉพาะที่ทำให้ประชาชนผู้ใช้สินค้าเข้าใจว่าสินค้านั้นแตกต่างกันนะครับดังนั้นข้อสอบข้อนี้ที่เป็นรูปทรงเนี่ยเลยอ้างมาตรา7 วรรค 1นะครับในส่วนของ
นุสองนี้ยังมีนะครับนอกจากคำแล้วอนุสองก็จะมีข้อความในอนุสองนะครับเพราะว่าเป็นการนำคำหลายคำมารวมกันปกติแล้วเนี่ยมันเป็นข้อความธรรมดาไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะแต่จะได้ลักษณะบ่งเฉพาะจากการใช้ตามมาตรา7 วรรคท้ายเช่นคำว่ารักคุณเท่าฟ้าของการบินไทยนะครับนี่เป็นอนุสองหรือข้อความในอนุสองเองมีสุดท้ายก็คือเรื่องอะไรครับต้องไม่เป็นชื่อทางภูมิศาสตร์ตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดนะครับเหตุผลที่ไม่ให้จดชื่อทางภูมิศาสตร์เป็นเครื่องหมายค้านเนื่องจากว่าหากยอมให้จดได้เนี่ยก็เป็นการตัดสิทธิ์ของผู้ผลิตรายอื่นในประเทศนั้นๆนะครับไม่ให้ใช้ชื่อนี้นะครับและในขณะเดียวกันหากปรากฏว่าสินค้าไม่ได้ผลิตจากประเทศนั้นก็จะทำให้ผู้ซื้อหลงผิดคิดว่าผลิตมาจากประเทศนั้นนะครับจึงไม่ให้ใช้ชื่อทางภูมิศาสตร์เป็นเครื่องหมายค้านะครับตามประกาศกระทรวงพาณิชย์กำหนดเรื่องชื่อภูมิศาสตร์เนี่ยก็ลงที่20 กันยายน 2547นักศึกษาถ้ามีตัวบทก็เปิดตามไปด้วยนะครับที่เปิดตามเพราะว่ามันมีฉบับเก่าและมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉบับปัจจุบันเนี่ยครับก็มีตั้งแต่ชื่อประเทศชื่อกลุ่มประเทศชื่อภูมิภาคอะไรเนี่ยครับชื่อเขตปกครองตนเองอันที่2ก็ชื่อแคว้นชื่อรัฐชื่อมณฑลอันที่3ชื่อเมืองหลวงเมืองท่าจังหวัดหรือเขตปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษอาจารย์วัดถึงสมิทก็เห็นว่าชื่อเมืองหลวงน่าจะหมายถึงชื่อเมืองหลวงของประเทศและของมลรัฐด้วยนะครับซึ่งตามอนุต่างๆเนี่ยนะครับบอกว่ามีชื่อทวีปนะครับชื่อทวีปชื่อมหาสมุทรในอนุ1-5เนี่ยครับเราไม่ได้ดูว่าเป็นชื่อที่ประชาชนรู้จักหรือไม่รู้จักหมายความว่าแม้ว่าไม่รู้จักก็ถือว่าไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะมาจดไม่ได้นะครับแต่ที่ให้ระวังไว้เพราะว่าข้อสอบในปี47ได้ออกไว้เรื่องชื่อเมืองหลวงของรัฐหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับอันนั้นเฉลยไว้ว่าประชาชนทั่วไปต้องรู้จักจึงไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเมืองหลวงของเราเนี่ยเราไม่ได้ดูแล้วนะครับว่าต้องรู้จักหรือไม่รู้จักนะครับปัจจุบันเนี่ยในอนุ6เราบอกว่าชื่อทางภูมิศาสตร์อื่นๆนะครับดูนะครับที่ประชาชนทั่วไปรู้จักแพร่หลายนะครับนั้นถ้าประชาชนรู้จักแล้วเนี่ยก็ไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะแต่ถ้าชื่อภูมิศาสตร์อื่นๆเช่นภูเขาแม่น้ำอำเภออะไรนี่ครับประชาชนทั่วไปไม่รู้จักก็ยังถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะอยู่อันนี้ก็เป็นอนุที่ต่างจากอนุอื่นนะครับอนุอื่นไม่ได้พูดถึงว่ารู้จักหรือไม่รู้จักนะครับฉะนั้นถ้าเป็นเข้าอนุอื่นปั๊บนี่ก็ถือว่าไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะแล้วนะครับมาขอจดไม่ได้นะสำหรับการที่ประชาชนรู้จักหรือไม่ยังไงถือเวลาไหนก็บอกว่าถือเวลายื่นขอจดทะเบียนนะครับขณะที่ยื่นนะครับเพราะว่าเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยการรู้จักคนของประชาชนอาจจะเปลี่ยนไปด้วยนอกจากนี้เนี่ยชื่อทางบริษัทเขาบอกให้รวมชื่อเดิมชื่อเรียกขานทั่วไปชื่อย่อด้วยนะครับเช่นกทมหรือโคราชนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องชื่อทางภูมิศาสตร์เดี๋ยวถ้ามีข้อสอบเดี๋ยวก็จะมาดูนะครับนั่นเป็นส่วนของ
ลักษณะนะครับอันนี้เรายังอยู่นั่นอยู่นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของลักษณะบ่งเฉพาะอนุสองอยู่นะครับยังไม่ขึ้นอนุสามเลยนะเดี๋ยวขอเตือนไว้เดี๋ยวจะสับสนนะเรามาถึงอนุสองแล้วเนี่ยนะครับอันนี้เนื่องจากอนุสองเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของถ้อยคำที่เขาใช้คำว่าคำในข้อความต้องไม่เล็งถึงลักษณะคุณสมบัติสินค้าโดยตรงเนี่ยนะครับเพื่อให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับในของไทยเราเองเนี่ยไม่ได้แบ่งระดับของเล็งโดยตรงไว้อย่างไรนะครับอาจารย์วัดก็ได้เปรียบเทียบกับอเมริกาซึ่งแบ่งลักษณะบ่งเฉพาะไว้4ระดับในคำบรรยายน่าจะมีนะครับนักศึกษาลองไปดูนะเราเรียงจากระดับที่1คือบ่งเฉพาะมากที่สุดมาถึงระดับที่4ที่น้อยที่สุดนะครับระดับที่1ก็บอกว่าเครื่องหมายนั้นต้องไม่ได้พรรณนาลักษณะสินค้าหรือบริการเป็นเครื่องหมายที่ไม่มีคำแปลหรือความหมายตัวอย่างเช่นคำว่าโกดักนะครับไม่ได้พรรณนาถึงสินค้าเลยนะครับมีความบ่งเฉพาะมากอันนี้ครับระดับที่2เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครื่องหมายระดับเชิงแนะนำเป็นเครื่องหมายที่พรรณนาลักษณะของสินค้าโดยทางอ้อมนะครับหมายถึงผู้ใช้สินค้าจะต้องคิดหรือแปลความหมายชัดก่อนจึงจะรู้ว่าเครื่องหมายราคานั้นเกี่ยวข้องกับสินค้าใดตัวอย่างที่ให้ก็มีคำว่าเกรฮาวสำหรับบริการรถโดยสารคำว่าเกรฮาวนี้มาจากชื่อของสุนัขพันธุ์หนึ่งของอเมริกานะครับตัวยาวขายาวและวิ่งเร็วมาเปรียบเทียบกับรถโดยสารซึ่งบริการรวดเร็วเลยด้วยครับคำอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครื่องหมายเชิงแนะนำเป็นระดับที่2ซึ่งยังจดได้อยู่นะครับยังถือว่าไม่ได้เล็งโดยตรงอันนี้เรียกว่าเล็งโดยอ้อมนะระดับที่2นี่เรียกว่าเล็งโดยอ้อมต้องคิดครั้งหนึ่งก่อนแล้วค่อยนึกออกนะครับศาลฎีกาเราเคยใช้ระดับนี้นะครับฎีกาที่3543/45คำว่า trustee แปลว่าไว้วางใจเชื่อถือได้เมื่อนำมาใช้กับอาหารสัตว์คำดังกล่าวไม่ได้บ่งบอกลักษณะของอาหารสัตว์ว่าเป็นอาหารสัตว์ชนิดใดหรือบ่งบอกว่าอาหารสัตว์มีคุณสมบัติทำให้สัตว์แข็งแรงหรือสมบูรณ์อย่างไรศาลฎีกาบอกว่าเป็นเพียงคำโน้มน้าวให้คนทั่วไปเกิดความสนใจกับวัฒนธรรมจึงอยู่ในระดับที่2ยังถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะอยู่นะครับไม่ถึงกับเข้าอนุสองที่ว่าเล็งถึงลักษณะคุณสมบัติสินค้าโดยตรงคือจดได้ถ้าเล็งโดยตรงก็จดไม่ได้นะครับระดับที่3อันนี้แหละครับที่อยู่ในอนุสองเรานะครับเครื่องหมายเชิงพรรณนาเป็นเครื่องหมายที่พรรณนาตัวสินค้าโดยตรงจะบรรยายด้วยตัวอักษรหรือภาพก็ได้เช่นคำว่า crunchy นะครับแปลว่าหน้าเคี้ยวคำนี้เนี่ยเมื่อใช้กับสินค้าคุกกี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำที่เล็งถึงลักษณะคุณสมบัติสินค้าโดยตรงและเล็งโดยตรงคำอื่นที่ยกไปแล้วตั้งแต่แรกก็มีนะครับคำว่าซุปเปอร์คัทเครื่องตัดไฟคำอะไรที่ผมยกไปแล้วช่วงแรกมีทั้งหลายคำนะครับนั้นเล็งโดยตรงหมดระดับสุดท้ายก็ระดับที่4ซึ่งเป็นคำที่อ่อนมากนะครับหรือว่าเรียกว่าคำสามัญเลยนะครับ generic mark ดูคำ generic นะครับข้อสอบในปี1มีลงด้วยนะครับเดี๋ยวสาดูแล้วกันครับคำนี้คำสามัญในข้อสอบในเขียนลงไปอย่างนั้นเลยนะครับเลือกมือสีดัดตนไปดูได้นะครับอาจารย์วัดเป็นคนออกนะครับคำนี้เนี่ยเป็นชื่อเรียกตัวสินค้าระดับที่สามัญเนี่ยนะครับตัวอย่างเช่นคำว่าพีนัทแปลว่าถั่วเนี่ยใช้กับสินค้าถั่ว
นี่ก็ถือว่าเป็นการเรียกชื่อสินค้าแล้วนะครับไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะเลยนะครับทีนี้มาเปรียบเทียบกับกฎหมายไทยนะครับ4ระดับที่ว่านะครับในระดับที่1เราย้อนกลับไปทีนะครับระดับที่ไม่มีคำแปลนะครับไม่มีความหมายเนี่ยการระดับที่2เชิงแนะนำหรือว่าเรียนโดยอ้อมเนี่ยนะครับเราถือว่า2ระดับนี้เป็นเครื่องหมายค้าที่มีลักษณะบ่งเฉพาะจดได้นะครับแต่ระดับที่3ที่เรียนโดยตรงเนี่ยนะครับเครื่องหมายเชิงพรรณนากับระดับที่4เรื่องคำสามัญเนี่ยครับถือว่าไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะจดเป็นเครื่องหมายค้าไม่ได้นะครับระดับ3กับ4จดไม่ได้แต่นะครับระดับที่3มีข้อยกเว้นนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้นี่ว่าบ่งเฉพาะจากการใช้นะครับตามวรรคท้ายของมาตรา7นะครับมาตรา7วรรคท้ายก็บอกว่านะครับชื่อคำข้อความที่ไม่มีลักษณะตาม1-2หากได้มีการจำหน่ายแพร่หลายนะครับอันนี้รายละเอียดดูนะครับดูได้ประกาศแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะจากการใช้ได้โดยมาตรา7วรรคท้ายอันนี้ก็เป็นข้อสอบในเรื่องวอชิงตันแอปเปิลนะครับในปี51อ้าง7วรรคท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอีกทีนะครับอันนี้เราผ่านระดับของลักษณะบ่งเฉพาะนะครับ4ระดับนักศึกษาจะให้รวดเดียวนะครับกลับบ้านเร็วขึ้นหรือว่าจะพักสัก5 นาที10 นาทีผมได้ทั้งนั้นนะครับพูดไปเรื่อยๆได้ถ้าใครจะพักก็เชิญแล้วกันถ้าอย่างไรผมก็พูดไปเรื่อยๆได้ไหมเอาไปครับต่อไปก็มาดูมาตรา7อนุ3นะครับมาตรา7อนุ3เนี่ยก็พูดเรื่องของกลุ่มหนังสือตัวหนังสือตัวเลขหรือคำประดิษฐ์กลุ่มของสีนะครับก็หลักการคือว่าต้องเป็นการรวมตัวตั้งแต่2สีขึ้นไปและต้องแสดงโดยลักษณะพิเศษคือมีการจัดวางตำแหน่งหรือออกแบบรูปร่างไว้เช่นตัวอย่างที่ยกกันบ่อยๆเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับมีแถบสีส้มสีเขียวสีแดงนะครับในต่างประเทศก็มีคดีเม็ดยาสี10 สีในเม็ดยาเล็กๆบรรจุอยู่ในแคปซูลถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะแล้วนะครับกลุ่มของสีอันนี้นะครับสำหรับตัวหนังสือประดิษฐ์อันนี้ก็เป็นการเขียนที่ไม่ใช่ธรรมดาเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นภาษาไทยภาษาต่างประเทศก็ได้ตัวเลขประดิษฐ์ก็เช่นเดียวกันนะครับประดิษฐ์ขึ้นมาเช่นคำว่าเลข7นะครับ7-11นะครับสำหรับคำประดิษฐ์เนี่ยอาจารย์บอกว่าไม่มีความหมายให้ไว้นะครับแต่ที่รู้กันก็คือว่าคำที่รู้จักกันแต่แกล้งสะกดผิดไม่เป็นคำประดิษฐ์ภาษาอังกฤษก็มีคำว่า all ruler นะครับซึ่งดัดแปลงมาจากคำว่า all A-L แล้วก็ W-O-L นะครับหรือคำว่า unida ก็มาจาก unit เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นคำประดิษฐ์ต่อไปอนุ4ครับเดี๋ยวเล่นสปีดนิดนึงครับลายมือชื่อของผู้ขอจดทะเบียนหรือของเจ้าของเดิมของกิจการผู้ขอจดทะเบียนหรือลายมือชื่อของบุคคลอื่นและได้รับอนุญาตจากบุคคลนั้นแล้วนะครับเหตุผลก็คือว่าก็บอกว่าลายมือชื่อของแต่ละคนเนี่ยย่อมแตกต่างกันจึงมีลักษณะบ่งเฉพาะซึ่งอันนี้มีข้อสอบ
ผู้ช่วยปี48เอาไปออกอนุดีนะครับข้อสอบข้อนั้นเนี่ยบอกว่าในสมชายในวิจิตรวาดภาพในสมชายก็ไปซื้อภาพมาไม่วิจิตรเซ็นลงลายมือชื่อไว้ตรงมุมขวาของภาพนะครับสมชายซื้อมาแล้วก็นำลายมือชื่อนั้นไปขอจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายค้าใช้กับสินค้าสคส.ก็วินิจฉัยได้ว่าการที่นายสมชายนำลายมือชื่อของวิจิตรไปขอจดเนี่ยนะครับก็ต้องด้วยมาตรา7 วรรค 2 วรรค 4ที่เราพูดอยู่นะครับเมื่อไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยก็จดไม่ได้นะครับจดไม่ชอบนี่เป็นต้นนะครับนี่เป็นข้อสอบผู้ช่วยที่มีประเด็นหนึ่งในข้อสอบอนุ5ภาพบุคคลนะครับภาพของผู้คนจดทะเบียนบุคคลอื่นที่ได้รับอนุญาตจากบุคคลนั้นแล้วหรือกรณีที่บุคคลนั้นตายแล้วก็ต้องได้รับอนุญาตจากบุคคลหรือผู้สืบสกุลผู้สมรสนี่ภาพดังกล่าวอาจจะเป็นภาพถ่ายภาพวาดเหตุผลก็คือว่าภาพแต่ละคนแตกต่างกันก็มีลักษณะบ่งเฉพาะสุดท้ายก็อนุ6ภาพประดิษฐ์ภาพนี้อาจจะเป็นข้อที่เราพูดไปแล้วนะครับเรื่องขวดโค้กสไปร์นะครับก็ของมันพูดซ้ำอีกอันนี้เรามาดูในส่วนของที่เราพูดไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าขอมีดีการเพิ่มเติมเรื่องรูปร่างรูปทรงวัตถุซึ่งเป็นเครื่องหมายได้ตามมาตรา4ใช่ไหมฮะแล้วก็ที่ผมไปพูดไปแล้วว่ามาตรา7 วรรค 2ก็ไม่ได้กล่าวไว้จึงไปใช้มาตรา7 วรรค 1ตามข้อสอบของผู้ช่วยเรื่องกฎโค้งที่พูดไปนะครับแต่มีฎีกา1นะครับ773 ถึง 776/50ฎีกานี้ก็เป็นรูปทรงอันนี้เป็นรูปทรงแล้วนะครับ3 มิติเหมือนกันไฟแช็กและรูปทรงปากกาบิ๊กนะครับเขาก็ขอจดรูปทรงของไฟแช็กกับรูปทรงปากกาบิ๊กนี่นะครับกับไฟแช็กกับปากกาบิ๊กนะครับศาลฎีกาก็บอกว่ารูปทรงอันนี้นะครับมิได้มีการดัดแปลงหรือตกแต่งจนทำให้ประชาชนหรือผู้ใช้สินค้าทราบหรือเข้าใจว่ารูปทรงรูปร่างรูปทรงวัตถุดังกล่าวไม่ใช่ตัวสินค้าคือไม่ความแตกต่างคือการดัดแปลงเนี่ยยังไม่ถึงขนาดนะครับยังไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะศาลฎีกาบอกว่าผู้บริโภคยังคงรู้ว่าสินค้าโจทย์เป็นไฟแช็กและปากกาจึงขาดลักษณะบ่งเฉพาะในตัวเองและยังพูดต่อไปว่าไม่ได้ลักษณะบ่งเฉพาะจากการใช้ด้วยตามวรรคท้ายนะครับอันนี้เป็นฎีกาที่วิจัยว่าไม่ให้นะครับถือว่าไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะไม่ให้จดไม่ให้ทั้ง2 กรณีนะครับคือพิจารณาในตัวเครื่องหมายเองเนี่ยคือรูปทรงทั้งไฟแช็กและปากกาเนี่ยไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะในตัวเองประเด็นที่1ประเด็นที่2มีประเด็นเรื่องลักษณะบ่งเฉพาะการใช้เนี่ยศาลฎีกาเขาบอกว่าดูจากพยานหลักฐานก็ฟังไม่ได้ว่าได้ลักษณะบ่งเฉพาะจากการใช้ตามวรรคท้ายของมาตรา7ด้วยคือไม่ให้ทั้ง2 กรณีบางฎีกาให้นะครับกรณี1ไม่ได้ไปเข้ากรณีที่2แล้วก็มีอยู่บ่อยมากในคดีในศาลที่ให้ในกรณีที่2คือวรรคท้ายนะครับทีนี้ในส่วนลักษณะบ่งเฉพาะเกิดจากการใช้เนี่ยครับตาม7 วรรค 3เนี่ยครับก็อธิบายได้ว่าเดิมเนี่ยเครื่องหมายค้านั้นอาจไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะในตัวเองแต่เมื่อได้ใช้ระยะหนึ่งทำให้ประชาชนหรือผู้ใช้สินค้าสามารถรู้ได้ว่าเป็นสินค้าที่แตกต่างจากสินค้าภายใต้เครื่องหมายค้าอื่นนะครับบางทีเราเรียกว่าเครื่องหมายที่2 secondary meaning นะครับ
เกตอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่า7 วรรค 3ระบุ2 อนุเองนะครับบอกว่าชื่อคำข้อความที่ไม่มีลักษณะตามอนุ 1 และอนุ 2สาดูนะครับว่ามันมีข้อสอบหรือมีอะไรนะครับไปลองอนุอื่นคือตอนที่ผมทำงานอยู่ศาลฎีกาแผนกทรัพย์สินเนี่ยมีการเถียงอยู่นะครับว่ามันน่าจะรวมอนุอื่นด้วยไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคำบรรยายที่ใช้มาตอนนี้ก็บอกว่าอนุ 1 และ 2เท่านั้นนะครับในคดีจริงมันมีเรื่องภาพด้วยนะครับที่เอาไปใช้จนเกิดลักษณะบ่งชี้เฉพาะแต่ว่าไม่เข้าอนุ 1 และ 2นะครับอันนี้ก็บอกได้ว่าเฉพาะอนุ 1 และ 2เท่านั้นที่จะได้ลักษณะบ่งชี้เฉพาะจากการใช้นักศึกษาก็เปิดดูนิดหนึ่งครับประกาศลักษณะบ่งชี้เฉพาะจากการใช้นะครับมีอะไรบ้างก็มีหลักเกณฑ์ว่าได้มีการจำหน่ายแพร่หลายในโฆษณานะครับหลักเกณฑ์คือต้องมีการเผยแพร่จำหน่ายต่อเนื่องระยะเวลานานพอสมควรทำให้ประชาชนในประเทศไทยรู้จักและเข้าใจสินค้าบริการแตกต่างสินค้าอื่นครับการจำหน่ายนั้นมีแพร่หลายในไทยนะครับให้ถือว่ามีลักษณะบ่งชี้เฉพาะจากการใช้สินค้าบริการเท่านั้นหมายความว่าในกรณีนี้ถ้าใช้กับสินค้าใดก็มีลักษณะบ่งชี้เฉพาะสินค้านั้นเท่านั้นเองนะครับก็มีหลักเกณฑ์ข้ออื่นซึ่งเป็นการปฏิบัติก็คงจะไม่ถึงกับข้อสอบรายละเอียดนี้นะครับแต่ว่านักศึกษาต้องดูไว้เพราะว่าเป็นประกาศที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับฎีกาที่ผมพูดไว้ก็คือเรื่องวอชิงตันแอปเปิลนะครับฎีกา 5449/49ศาลฎีกาตัดสินว่าคำว่าวอชิงตันแม้คำว่าวอชิงตันจะเป็นชื่อทางภูมิศาสตร์ครับนักศึกษาต้องวิจัยอย่างนี้นะครับเอาเป็นเรื่องเลยเป็นชื่อทางภูมิศาสตร์คำว่าแอปเปิลและรูปแอปเปิลประดิษฐ์จะเล็งถึงลักษณะและคุณสมบัติสินค้านั้นนะครับแต่มาตรา 7 วรรค 3มีข้อยกเว้นไว้ว่าตามมาตรา 7 วรรค 2 1 2หากได้มีการจำหน่ายแพร่หลายหรือโฆษณาสินค้าจนแพร่หลายแล้วก็ถือว่ามีลักษณะบ่งชี้เฉพาะโดยการใช้ศาลฎีกาบอกว่าข้อยกเว้นดังกล่าวในรวมชื่อทางภูมิศาสตร์ตามมาตรา 7 วรรค 2 ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีเป็นข้อสอบในที่เราแต่ข้อสอบในปีนั้นนี่ถือว่ายากมากนะครับยากมากกว่าปีอื่นเพราะว่ามีประเด็นมากมายเลยครับเรามาดูที่ดึกนะครับว่าเอาตั้งแต่ง่ายๆมาก่อนดีกว่าข้อสอบในเกี่ยวกับเรื่องเล็งถึงลักษณะคุณสมบัติสินค้าโดยตรงนะครับอย่างในปี 52เนี่ยนะครับมีอาจารย์บอกว่าอย่างนี้ว่าก็ขอจดคำว่าเย็นทนนะฮะเย็นแล้วก็ทนจดกับพัดลมสินค้าพัดลมเป็นไงครับได้ไหมเย็นทนไม่ได้ไหมคำเฉลยก็บอกว่าคำว่าเย็นทนนะนับว่าเมื่อนำมาใช้กับสินค้าพัดลมไฟฟ้านับว่าเป็นคำที่เล็งถึงลักษณะคุณสมบัติสินค้าโดยตรงเมื่อไม่ปรากฏว่าในข่าวได้จำหน่ายแพร่หลายหรือโฆษณาสินค้าพัดลมค
ำว่าเย็นทนจนแพร่หลายแล้วเนี่ยจึงไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะตามมาตรา6 อนุ 1 มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 2 และวรรคท้ายนายทะเบียนจึงไม่รับจดทะเบียนคำว่าเย็นทนนี่มีประเด็นแค่นี้ครับข้อสอบในส่วนนี้คะแนนครึ่งหนึ่งของ10 คะแนนนะครับประมาณได้ครึ่งหนึ่งตอบแค่นี้ได้แล้วนะครับถ้าเรารู้เรื่องลักษณะบ่งเฉพาะในอนุ 2 นี้ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับในอีกข้อสอบในปี 51 ก็เรื่องนี้เหมือนกันครับเรื่องวอชิงตันแอปเปิลนะครับนักศึกษามาดูนะครับว่าโจทย์ก็บอกบริษัทชูหนาวเนี่ยนะครับจดทะเบียนคำว่าวอชิงตันใช้กับสินค้าแอปเปิลต่อมานายวิทย์ก็ร้องขอเพิกถอนนะครับก็มีการสู้กันนะครับคณะกรรมการก็เพิกถอนในนี้นะครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งเรื่องบ่งเฉพาะตอนท้ายยังมีว่าบริษัทนำเข้าแอปเปิลจากมูลรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกามาจำหน่ายในไทยอันนี้ประเด็นที่เอามาจำหน่ายโดยใช้คำว่าวอชิงตันซึ่งเขียนด้วยตัวอักษรโป่งทึบสลับกันมาเวลา3 ปีจนเป็นที่แพร่หลายนะครับโจทย์เขาจะบอกองค์ประกอบมาให้ครบเลยว่านะครับได้มาจำหน่ายจนเป็นที่แพร่หลายรู้จักกันทั่วไปนะครับให้วิจัยว่าคำพิพากษาศาลจะพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของคณะกรรมการหรือไม่ก็เฉลยในข้อนี้เนี่ยมีประเด็นหลายประเด็นที่ว่าประเด็นแรกก็คือเรื่องคำว่าวอชิงตันเป็นชื่อทางภูมิศาสตร์ทำให้ไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะตามมาตรา 7 วรรค 2 อนุ 2นะครับคือการวิจัยต้อง2 จังหวะคือจังหวะแรกต้องเขียนว่ามันต้องห้ามคือไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะในตัวเองตามมาตราไหนอนุไหนนะครับแล้วก็ตอบไปว่าแต่เกิดลักษณะบ่งเฉพาะจากการใช้ตามมาตรา 7 วรรค 3ต้องตอบ2 อันนะครับเพราะถ้าตอบอย่างเดียวตอนวัดไพ่เดี๋ยวคะแนนอาจจะหายไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเขาบอกว่าที่ได้เพราะว่าบริษัทพิสูจน์ได้ว่ามีการจำหน่ายแพร่หลายสินค้าที่ใช้เครื่องมือขายจนแพร่หลายจึงเป็นเครื่องหมายที่จดทะเบียนได้ตามมาตรา 6 อนุ 1 7 วรรค 3และอ้างฎีกาที่ว่านะครับที่ว่ายากก็มีประเด็นหนึ่งเรื่องชื่อมลรัฐเขาบอกว่าวอชิงตันเป็นชื่อมลรัฐในอเมริกาไม่ใช่ชื่อรัฐต่างประเทศอาจจะเข้าข่ายต้องห้ามมีรัฐจดทะเบียนตามมาตรา 8 อนุ 6อันนี้เป็นเรื่องชื่อต้องห้ามเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราพูดต่อไปนะครับตามมาตรา 8ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยที่มันยากก็คือเรื่องเพิกถอนคำสั่งคณะกรรมการตามมาตรา 61อันนี้แต่เดิมมายังไม่ค่อยกล้าจะฟันธงว่าการเพิกถอนคำสั่งคณะกรรมการต้องฟ้องภายใน5 ปีหรือไม่หรือว่าไม่มีกำหนดเวลานะครับคือถ้าเป็นมาตรา 67เรื่องสิทธิ์ดีกว่าก็กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าต้อง5 ปีภายใน5 ปีใช่ไหมแต่มาตรา 61เรื่องเพิกถอนคณะกรรมการเนี่ยบอกว่าไม่มีนะครับฉะนั้นก็เพิกถอนได้นะครับไม่มีกำหนดเวลาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของลักษณะบ่งเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นข้อใหญ่นะครับข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่มีประเด็นมากที่สุดในบรรดาข้อสอบทัศนปัญญาที่มีมานะครับถ้าได้ดูเพราะปีอื่นอย่างปีที่แล้วนี่ประเด็นเดียวความหมายประเด็นเดียวปุ๊บได้เลยนะครับใครตอบก็ผ่านเลยนะครับข้อสอบอีกอันหนึ่งของเครื่องหมายค้าก็คือเรื่องฤาษีดัดตนเหมือนกันนะครับเรามาดูนะครับในข้อนี้มี2 ประเด็นมีเรื่องลิขสิทธิ์กับเครื่องหมายค้าลิขสิทธิ์เราก็ไม่ว่ากันเองนะครับแต่เครื่องหมายค้าเนี่ยก็บอกว่าเอาคำว่าฤาษีดัดตนเนี่ยซึ่งมีตัวอักษรโป่งและทึบสลับกันเพื่อต้องดูใช้กับอะไรนะครับใช้กับการสอนวิชาบริหารร่างกายแบบฤาษีดัดตน
ในโจทย์บอกชัดเจนอย่างนี้นะครับว่าใช้กับการสอนวิชาบริหารร่างกายแบบฤาษีดัดตนนายทะเบียนเครื่องหมายค้าพิจารณาแล้วสั่งว่านะครับคำว่าฤาษีดัดตนเป็นคำสามัญที่ใช้เรียกขานท่าบริหารร่างกายอันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยนะครับแต่ไม่ซ้ำในใกล้เคียงบริการบุคคลจดทะเบียนไว้แล้วถามว่าจะจดได้หรือไม่นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็วินิจฉัยที่ผมพูดเรื่องมาตรา80เรื่องเครื่องหมายบริการเพราะว่าอันนี้นะครับเป็นข้อนี้นะครับที่มีจะเป็นเครื่องหมายบริการแล้วต้องอ้างมาตรา80ประกอบเวลาตอบนี่เราก็ต้องทวนคำข้ออะไรนะข้อมูลที่เขาให้มาเขาบอกว่าโจทย์ก็บอกว่าเครื่องหมายไม่ต้องห้ามตามมาตรา8เราก็ต้องบอกว่าแม้ว่าเครื่องหมายไม่ต้องห้ามตามมาตรา8แล้วไม่เหมือนคล้ายเครื่องหมายของบุคคลอื่นตามมาตรา13แต่นะครับคือเวลาตอบต้องตอบให้ครบถ้วนอย่างนี้นะครับแต่คำว่าฤาษีดัดตนเป็นคำสามัญที่ใช้เรียกขานท่าบริหารร่างกายอันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเมื่อในโตยื่นคำขอคำนี้ใช้กับการสอนวิชาบริหารร่างกายแบบฤาษีดัดตนจึงเป็นเครื่องหมายบริการที่ไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะตามมาตรา7 วรรค 1เห็นนะอ้างวรรค 1เลยนะครับอันนี้อ้างวรรค 1นะครับซึ่งถ้ามาดูแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่ได้อ้างอนุ2เลยนะครับวรรค 2อนุ2แต่มาอ้างวรรค 1ซึ่งเป็นวรรคที่พูดทั่วไปว่าลักษณะที่ไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะแล้วก็เข้าวรรค 1ได้ถ้าไม่เข้าวรรค 2นะครับเพราะว่านี้เนี่ยมันเป็นคำสามัญมันเลยระดับว่าไปแล้วมันเลยระดับของเล่นโดยตรงระดับที่3มาถึงระดับที่4แล้วนะครับจะว่าไปแล้วนะครับจึงไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะอันนั้นเป็นอีกอันหนึ่งของเรื่องลักษณะบ่งเฉพาะสุดท้ายก็มีเรื่องชื่อทางภูมิศาสตร์ที่ข้อสอบเรื่องสมาคมสอบเนไว้กันนะครับสมาคมกีฬาไทยที่ว่าเอาชื่อคำว่าบอยซี่นะครับอ่านว่าบอยซี่เนี่ยไปซึ่งเป็นชื่อเมืองหลวงของมลรัฐไอดาโวนะครับของสหรัฐอเมริกานะซึ่งเป็นชื่อเมืองที่ประชาชนทั่วไปไม่รู้จักนะครับไปขอจดก็ประเด็นก็เป็นเรื่องของลักษณะบ่งเฉพาะที่ว่านะครับซึ่งข้อสอบนี้เป็นอินฎีกา 2802/46ที่ผมพูดไปนะครับว่าใช้หลักเกณฑ์ของประกาศเรื่องชื่อทางบริษัทตามหลักเกณฑ์ฉบับเดิมหลักเกณฑ์อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับฉบับเดิมคือปี35นะครับอันนี้ปัจจุบันต้องไม่ดูนะครับว่าประชาชนทั่วไปรู้จักหรือไม่รู้จักก็จดไม่ได้หมดนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับดูข้อสอบเก่าอันนั้นก็เป็นตัวอย่างบางอันที่ยกไปนะครับอันนี้ผมดูเวลาได้หนึ่งดูตัวอย่างเพิ่มตัวอย่างอื่นๆก็มีดีผมไม่ได้เตรียมจอนะมาให้รูปถ่ายรูปมันมีฎีกาของไมโลฎีกาตัวนี้เนี่ย5466/52เป็นรูปคลื่นประดิษฐ์รูปคลื่นประดิษฐ์ก็ขอจดนะครับข้าไมโลเนี่ยนะศาลฎีกาบอกว่าไอ้รูปคลื่นประดิษฐ์เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับรูปทรงเลขาคณิตดัดแปลงมาจากสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหรือรูปวงรีค
นะครับแม้จะมีส่วนโค้งส่วนหนาบางอะไรเนี่ยนะครับก็แตกต่างจากรูปเรขาคณิตเพียงเล็กน้อยไม่ถึงขนาดทำให้ประชาชนเห็นความแตกต่างจากเรขาคณิตอื่นๆนะครับถึงบอกว่ารูปคลื่นไมโลดีของไมโลดีครับไม่มีเอกลักษณ์ไม่มีลักษณะโดดเด่นไม่ใช่ภาพประดิษฐ์สุดท้ายก็บอกว่าไม่ใช่ภาพประดิษฐ์ตามมาตรา7 วรรค 2 อนุ 6และวิจัยต่อไปอย่างที่บอกว่านะครับเรื่องลักษณะบุคลิกจากการใช้ตามวรรคท้ายที่บอกว่าให้เฉพาะอนุ 1 และอนุ 2 เท่านั้นที่จะได้ลักษณะบุคลิกจากการใช้ในฎีกานี้บอกว่ารูปคลื่นประดิษฐ์ไม่ใช่ชื่อหรือคำหรือข้อความตามมาตรา7 อนุ 1 และ 2จึงไม่อาจนำหลักเกณฑ์ลักษณะบ่งเฉพาะจากการใช้ตามมาตรา7 วรรคท้ายมาใช้ได้เห็นไหมว่าฎีกาเนี่ยยืนยันหลักที่ว่าห้ามได้เฉพาะ1 และ 2 เท่านั้นนะครับถ้าออกมาก็ต้องระวังนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดแต่ว่าก็ออกได้เพราะมีฎีกาอยู่นะครับในส่วนของลักษณะบ่งเฉพาะน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขอขึ้นต่ออีก2 เรื่องเรายังมีลักษณะเครื่องหมายค้าที่ต้องห้ามนะครับตามมาตรา6 อนุ 2นะครับความจริงเรื่องบ่งเฉพาะเนี่ยมีฎีกาเยอะมากนักศึกษาลองไปดูนะครับสำหรับเรื่องเครื่องหมายต้องห้ามเนี่ยนะครับถ้าเราดูในอนุต่างๆเนี่ยนะครับก็มีอยู่13 อนุตามมาตรา8นะครับแต่ว่าอนุที่เคยออกข้อสอบนะครับและเป็นอนุสำคัญเนี่ยสำคัญที่สุดในบรรดาทั้งหมดก็คือเรื่องมาตรา8 อนุ 10นะครับเป็นเรื่องของเครื่องหมายมีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปหรือwell knownมากฎีกาก็มีฎีกาอยู่หลายฎีกานะครับใน8 อนุ 10สำหรับ8 อนุ 9เนี่ยเรื่องเครื่องหมายขัดต่อกฎหมายหรือขัดต่อความสงบเนี่ยก็เคยออกข้อสอบในไป1 ครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาสจะออกได้นะครับแต่ว่าอนุ 10นี่น่าออกกว่านะครับถ้าจะออกก็น่าจะออกอนุ 10นี่นะครับนี่เรามาดูตามอนุต่างๆผมก็ขอย่อๆในส่วนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วอนุอื่นนะครับเริ่มตั้งแต่อนุ 1ตราเกี่ยวกับเจ้าแผ่นดินอนุ 2ธงชาตินะครับอนุ 3พระนามของพระเจ้าแผ่นดินราชวงศ์อนุ 4ภาพถ่ายภาพวาดของมหากษัตริย์อนุ 5ชื่อข้อความคำเหล่านี้เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะครับอนุ 6เกี่ยวกับชื่อรัฐต่างประเทศเกี่ยวกับเครื่องหมายรัฐต่างประเทศเช่นธงชาตินะครับหรือตราของประมุขต่างๆนะครับอนุนี้เนี่ย
ที่ตะกี้ผมพูดไปมีข้อสอบมันไปคืออนุนี้มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบ่งเฉพาะที่เราพูดไปสักครู่นี้เรื่องชื่อทางภูมิศาสตร์เพราะว่าชื่อรัฐต่างประเทศเนี่ยก็เป็นชื่อทางภูมิศาสตร์ตามมาตรา7 วรรค 2 อนุ 2ซึ่งถ้าเราพิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่เราพูดไปก็คือว่าถ้าไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะแล้วเนี่ยแต่ว่ามีการใช้มาจนเกิดลักษณะบ่งเฉพาะการใช้ก็ได้ลักษณะบ่งเฉพาะและจดทะเบียนได้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่ากฎหมายมาตรา8 วรรค 6เนี่ยนะครับเรื่องชื่อของรัฐต่างประเทศเนี่ยเป็นกฎหมายที่ออกภายหลังเรื่องบ่งเฉพาะประกาศเรื่องบ่งเฉพาะนะครับฉะนั้นถ้าเป็นชื่อรัฐต่างประเทศแล้วจึงต้องห้ามเลยนะครับมาจดเป็นเครื่องหมายค้าไม่ได้ตามมาตรา8 วรรค 6แม้ว่าจะมีการใช้มาตามลักษณะบ่งเฉพาะตามมาตรา7 วรรคท้ายก็ตามคือมันอาจจะเข้าอันหนึ่งแต่ว่าเขาบอกว่ามาตรา8เนี่ยนะครับมันกฎหมายที่เกิดขึ้นภายหลังและมีความสำคัญซึ่งไปลบล้างมาตรา7 วรรคท้ายได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับอนุ 7เรื่องเครื่องหมายกระชากนะครับอนุ 8เครื่องหมายรางวัลต่างๆอันนี้ขององค์กรของรัฐนะครับไม่รวมเอกชนเครื่องหมายนี้อนุ 9อันนี้แหละครับที่สำคัญอนุ 9เนี่ยเราแยกเป็น2 ส่วนนะครับเขาบอกว่าเป็นเครื่องหมายขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือสินธรรมดีประชาชนหรือรัฐประสงค์นโยบายก็แยกได้เป็น2 ลักษณะเขาบอกว่า1เป็นเครื่องหมายต้องห้ามในตัวเองตัวอย่างเขาบอกว่าเป็นภาพเปลือยของชายหญิงเป็นต้นนะครับอันที่2เป็นเครื่องหมายที่ขัดต่อรัฐต่อนโยบายสาธารณะตัวอย่างข้อสอบในที่ออกไปก็คือเรื่องเสือภูเขานักศึกษาไปดูข้อสอบเก่าก็จะเจอข้อสอบเรื่องภาพนะครับข้อสอบนั้นเขาบอกว่าในจันทร์เป็นจิตรกรอิสระได้วาดภาพเสือภูเขาจากจินตนาการ1 ภาพต่อมานะครับก็มีคนลักลอบนำภาพนั้นไปยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายค้าใช้กับประการลูกลื่นก็ถามว่าจดได้ไหมนะครับก็ตอบได้ว่าต้องห้ามตามมาตรา8นะครับอนุ 9นะครับเพราะว่าเป็นการที่กระทำละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นคือเป็นงานที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เราไปเอามาโดยไม่ขออนุญาตมาทำซ้ำดัดแปลงอะไรนี่นะครับจึงต้องห้ามตามอนุ 9นี้นะครับนอกจากนี้ยังมีกรณีอื่นๆนะครับอาจจะเป็นเอางานลิขสิทธิ์เอางานของสิทธิบัตรเรื่องผิดพลาดหรืออะไรต่างๆมาจดเป็นเครื่องหมายค้าก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็แต่อย่างไรก็ตามก็บอกว่าอาจารย์บอกว่าการที่จะขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีหรือไม่เนี่ยต้องดูจารีตประเพณีของแต่ละประเทศเพราะว่าแต่ละประเทศอาจจะมีระดับของการพิจารณาไม่เหมือนกันนะครับเราผ่านมาถึงอนุสุดท้ายอนุที่สำคัญที่สุดคืออนุ 10เรื่องเครื่องหมายที่มีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปอย่างแรกสุดนักศึกษาต้อง
ถ้อยคำในตัวบทนะครับดูนะครับถ้อยคำเขาบอกว่าเครื่องหมายหนึ่งนะครับใช้คำว่าเครื่องหมายไม่ได้บอกว่าเป็นเครื่องหมายค้าเครื่องหมายที่เหมือนหนึ่งคือเหมือนกับเครื่องหมายที่มีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปแล้วถัดมาก็คำว่าคล้ายกับเครื่องหมายดังกล่าวจนอาจทำให้ประชาชนสับสนลงถึงนะครับถ้อยคำก็คล้ายๆกับมาตรา13นะครับเหมือนหรือคล้ายนะครับอันนี้เวลาเป็นคดีขึ้นมาจริงเนี่ยศาลบางทีแม้ว่าจะฟังว่าโจทก์เป็นเจ้าของเครื่องหมายมีชื่อเสียงแพร่ทั่วไปเนี่ยแต่บางทีศาลฟังข้อเท็จจริงว่ามันไม่เหมือนหรือไม่คล้ายก็จบเลยครับมันไม่ผ่านด่านตรงนี้แล้วนะครับก็คือไม่ต้องห้ามในส่วนข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องแต่ละคดีไปว่าศาลจะดูว่ามันเหมือนหรือคล้ายจนอาจทำให้สับสนหรือไม่นะครับแต่ถ้าเราฟังว่าเหมือนหรือคล้ายแล้วนะครับเราก็จะพิจารณาต่อไปว่ามีหลักเกณฑ์ใดบ้างนะครับในเรื่องเครื่องหมายมีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปเนี่ยเราดูในตัวบทนะครับสิ่งแรกที่ตัวบทบอกเราก็คือว่าตอนท้ายสุดของตัวบทไม่ว่าจะได้จดทะเบียนไว้แล้วหรือไม่ก็ตามก็หมายความว่าเครื่องหมายที่มีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปเนี่ยจะจดหรือไม่จดก็ตามในประเทศไทยนะครับก็ได้รับความคุ้มครองอันนี้เป็นข้อประกอบข้อแรกนะครับจดหรือไม่จดก็ได้รับความคุ้มครองคนอื่นจะไปจดไม่ได้ไปจดเหมือนกันไม่ได้นะครับอันที่สองที่เป็นองค์ประกอบอีกอันหนึ่งครับถ้าฟังว่าเป็นเครื่องหมายที่มีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปแล้วเราไม่ดูความต่างของจำพวกสินค้าหมายความว่าสินค้าไม่จำเป็นต้องเป็นจำพวกเดียวกันหรือต่างจำพวกที่มีลักษณะอย่างเดียวกันตามมาตรา13นะครับแม้ว่าสินค้าต่างจำพวกกันเลยก็ยังไม่ให้จดนะครับมีฎีกาเก่าๆก็ดีมี BMW นะใช้กับรถยนต์แต่ว่าจำเลยที่เขาไปใช้กับเครื่องปั่นไฟอะไรเนี่ยครับเป็นร้านอะไรพวกนะครับมันใช้คนละอย่างเลยก็ยังไม่ได้นะครับองค์ประกอบที่3เรื่องจำนวนมาร์คเขาบอกว่าแม้ว่าไม่มีสินค้าจำหน่ายในไทยก็ยังถือว่าเป็นเครื่องหมายมีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปที่ได้รับความคุ้มครองนะครับที่เรามาดูมันมีประกาศเครื่องหมายมีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปอยู่ด้านหลังนะครับเรามาดูนะครับประกาศนี้ก็เช่นกันมีการประกาศปี47นะครับหลักเกณฑ์ก็คือมีการจำหน่ายโฆษณาอย่างแพร่หลายนะครับจนทำให้นะครับสาธารณชนที่เกี่ยวข้องเขาใช้คำว่าสาธารณชนที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยรู้จักเป็นอย่างดีไม่จำเป็นต้องเป็นสาธารณชนทั้งประเทศแต่คนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นอย่างฎีกาของในเรื่องสโมสรเครื่องหมายของทีมฟุตบอลนะฮะ34/42ก็เขาบอกว่าสาธารณชนที่เกี่ยวข้องกับพวกที่ชอบฟุตบอลนะครับอันนี้ถ้าเขารู้จักดีก็ถือว่าเป็นเบอร์โนนมาร์กแล้วนะครับองค์ประกอบที่2ต้องเป็นที่ยอมรับในหมู่ผู้บริโภคดังนั้นฎีกาในส่วนของเวลโนนมาร์กนี่ก็มีนะครับฎีกาที่จำได้ใน
ในหัวตอนนี้นี่ก็คือฎีกาแอคคอร์ดนะครับฎีกาดังนะครับฎีกาแอคคอร์ดนี่เป็นฎีกา2047-552คือ Honda เนี่ยเขามีรถหลายรุ่นนะครับรุ่นแอคคอร์ดรุ่นอะไรเยอะๆหลายรุ่นตามเนี่ยเขาก็เอารุ่นพวกนี้ไปจดเป็นเครื่องหมายการค้าใช้กับรถยนต์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนนำคำว่าแอคคอร์ดไปจดกับพัดลมนะครับก็ปัญหาว่าคำว่าแอคคอร์ดเนี่ยนะครับเป็นเครื่องหมายที่มีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปหรือไม่เพราะถ้าฟังว่าเป็นเครื่องหมายมีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปแล้วแม้ว่าคนไปจดกับสินค้าต่างจำพวกพัดลมก็ห้ามได้ใช่ไหมครับประเด็นยังอยู่ที่ว่าคำว่าแอคคอร์ดมีความแพร่หลายขนาดเป็นเวลนอนมากหรือยังศาลฎีกาเขาบอกว่ายังนะครับแต่ถ้าเป็นคำว่า Honda ก็ไม่แน่นะครับแต่คำว่าแอคคอร์ดในศาลฎีกาฟังว่ายังเมื่อฟังว่ายังไม่เป็นเวลนอนมากจึงไม่ต้องห้ามจำเลยที่จะนำไปจดกับพัดลมคำว่าแอคคอร์ดไปจดกับพัดลมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับตัวอย่างฎีกาอื่นก็มีนะครับฎีกาเปเล่นะครับฎีกา4747/49ก็เปเล่ก็เป็นชื่อของโจทย์ที่สองครับเป็นชื่อเสียงที่รู้จักแพร่หลายทางสาธารณชนนะครับจำเลยนำคำว่าเปเล่มาจดกับสินค้าลูกฟุตบอลศาลฎีกาบอกว่าแม้ว่าเปเล่เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนเครื่องหมายค้าคำนี้ในไทยแต่ก็เป็นเวลนอนมาร์คตามมาตรา810จำเลยจะนำไปจดเป็นสินค้าฟุตบอลไม่ได้นะครับเพิกถอนก็มีฎีกาต่อไปนะครับฎีกา5168/48คำว่าโรเล็กกับโซเล็กนะครับคำว่าโรเล็กเนี่ยก็ฟังได้ว่ามีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปจดกับสินค้านาฬิกาที่มีคุณภาพดีและราคาสูงนะครับแต่อีกฝ่ายหนึ่งจดคำว่าโซเล็กกับสินค้ากุญแจศาลว่าประชาชนไม่สับสนไม่คลายฟังไม่คลายนะครับดังนั้นโรเล็กแม้ว่ามีชื่อเสียงแพร่หลายนะครับก็ไม่ต้องห้ามนะครับไม่ต้องห้ามโซเล็กในการจดกับกุญแจนะครับมีอีกฎีกานะครับเอาตัวอย่างเยอะๆหน่อยนะครับฎีกา385/49โจทย์ได้จดคำว่าโรซ่า ROZA กับซอสมะเขือเทศนะครับอันนี้มีคนไปจดคำว่าโรซ่า ROSA กับกาแฟชาลูกกวาดในเมื่อฟังว่าโจทย์เป็นเวลนอนมาร์กแล้วนะครับแม้ว่าสินค้าซอสมะเขือกับกาแฟจะต่างกันต่างจะพวกกันก็ตามก็ต้องห้ามโรซ่า ROSA ก็จดไม่ได้เพราะเป็นเหมือนกับเวลนอนมาร์กนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนของเครื่องหมายมีชื่อเสียงแพร่หลายทั่วไปเข้าใจว่ายังมีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูเวลาหัวข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับองค์ประกอบข้อ3คือมาตรา13นะครับต้องเป็นเครื่องหมายที่ไม่เหมือนหรือคล้ายกับเครื่องหมายการค้าผู้อื่นนะครับที่จดทะเบียนไว้แล้วนะครับในมาตรา13เนี่ย
คำแรกของมาตรานี้ก็คือบอกว่าภายใต้มาตรา27นะครับก็หมายถึงว่าถ้าเขายกเว้นมาตรา27แล้วก็จดได้นะครับหมายถึงอาจจะจดให้หลายคนได้นะครับก็ต่างคนต่างใช้มาโดยสุจริตด้วยกันเช่นอาจจะเป็นทายาทใช้มาด้วยกันมานั่นเองนะครับองค์ประกอบอนุหนึ่งก็บอกว่าต้องเหมือนนะครับเครื่องหมายที่เหมือนถ้าเราดูแล้วคำว่าเหมือนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าปกติแล้วเหมือนมันดูง่ายนะครับคนที่ดูเครื่องหมายเหมือนก็ต้องสับสนอยู่แล้วอยู่นะครับสิ่งที่พิจารณายากก็คืออนุสองนะครับเครื่องหมายที่คล้ายกับเครื่องหมายค้าของคนอื่นจนอาจทำให้สาชนสับสนหลงผิดในความเชื่อของการขนสินค้านะครับตรงนี้นะครับที่ยากเพราะว่าความว่าค้าเนี่ยการพิจารณาของแต่ละคนไม่ว่านายทะเบียนหรือว่าของผู้ศึกษาหรืออะไรเนี่ยถ้าไม่มีหลักเกณฑ์ที่มันใกล้เคียงกันก็จะออกผลมาแตกต่างกันซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่ประจำนะครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับสุดท้ายเนี่ยตอนวรรคท้ายของมาตรา13ก็บอกว่าถ้าเป็นการขอจดทะเบียนเครื่องหมายค้าสำหรับสินค้าจำพวกเดียวกันอันแรกนะครับจำพวกเดียวกันอันที่สองตามจำพวกกันที่นายทะเบียนเห็นว่ามีลักษณะอย่างเดียวกันห้ามมีให้จดทะเบียนนะครับนั่นประเด็นก็คือต้องพิจารณาว่ามีหลักเกณฑ์การพิจารณาอย่างไรนะครับก็หลักเกณฑ์ทั่วไปนี้เขาบอกว่าเราก็จะดูจากนะครับการพิจารณาทางสายตาดูรูปร่างรูปอะไรเนี่ยนะครับอันที่สองก็ดูจากเสียงที่เรามีตัวอย่างเขาพวกโรเล็ก L R กับ L นะครับนาฬิกากับดินสออันที่สามก็ดูจากความหมายนะครับอันนั้นหลักตัวไปแต่ว่าหลักของศาลฎีกานะครับเรามีพิจารณาจากส่วนประกอบหลักหรือส่วนประกอบสำคัญหมายความว่าถ้าส่วนประกอบหลักของเครื่องหมายนะครับหรือส่วนประกอบสำคัญเหมือนกันแม้ส่วนประกอบย่อยแตกต่างก็ถือว่าคล้ายกันแล้วนะครับหลักที่สองก็เรื่องพิจารณาลักษณะเด่นหรือลักษณะสำคัญก็เช่นเดียวกันนะครับตัวอย่างก็มีบอกว่าอย่างเช่นโจทย์หัวคอม้าลายให้ซีบ้าจำเลยจดม้าลายทั้งตัวซีบ้าแบรนด์ใช้กับสินค้าชนิดเดียวกันศาลบอกว่าประชาชนเรียกว่าตาม้าลายฉะนั้นมันก็มีจุดเด่นเหมือนกันมีสาระสำคัญเหมือนกันฉะนั้นก็ถือว่าคล้ายแล้วนะครับหรือหลักอย่างคือดูภาพรวมของเครื่องหมายนะครับภาพรวมเครื่องหมายว่ามันเหมือนกันคล้ายกันหรือไม่นะครับคล้ายกันหรือไม่ตัวอย่างก็มีมากมายนะครับนักศึกษาเดี๋ยวเราดูจากตัวอย่างที่โน้ตมาหน่อยนะครับอย่างเช่นฎีกา6934/49คำว่าโซโซ SOSO นะครับกับโซโล SOLO จะเห็นได้ว่ามี4ตัวอักษรนะครับศาลบอกว่าตัวอักษรโรมันทั้งหมดเหมือนกันใช้ตัวอักษรโรมันอันที่สองที่พิจารณาคือจำนวนตัวอักษรและการวางตัวอักษรเหมือนกัน
ตั้งแต่ S ต่างกันตรงที่ด้วยโซกับโลนะครับตัว S กับ L รูปนี้ก็คล้ายนะครับรูปคล้ายกันเสียงคล้ายไหมโซโลคล้ายทั้งรูปและเสียงคล้ายนะครับอันนั้นเป็นตัวเครื่องหมายเหมือนหรือคล้ายแล้วครับคราวนี้มาดูตัวสินค้าโซจดกับสินค้าจำพวก6กุญแจโลหะโซโลจดจะพวก8พวกกันไขโครงเลยนะครับแต่ศาลบอกว่าแม้ว่าเป็นคนละรายการแต่เป็นสินค้าเครื่องเหล็กทำด้วยโลหะเหมือนกันเป็นลักษณะเครื่องมือช่างมีช่องทางจำหน่ายอาจจะที่เดียวกันจึงถือว่ามีลักษณะอย่างเดียวกันนะครับต้องห้ามตามมาตรา13อันนี้ตัวอย่างของฎีกาแรกนะครับโซโลนะครับตัวอย่าง582ทับ50จดตาเด็กนะครับจำเลยก็จดตาเด็กสมบูรณ์มีเรื่องเด็กเหมือนกันนะครับสารบอกว่าสาระสำคัญเหมือนกันคือมีรูปเด็กนั่งอุ้มขวดแม้จะต่างกันโจทย์เด็กของโจทย์นี่ขวดถือขวดมือซ้ายของผู้คัดค้านนี่ถือมือขวานะครับอันนี้ก็คล้ายกันบ้างนะครับมาดูสินค้าเขาบอกว่าสินค้าโจทย์น้ำปลาของผู้คัดค้านซีอิ๊วเป็นไงศาลบอกว่าเป็นเครื่องปรุงรสเหมือนกันนะครับต้องห้ามตามมาตรา13นะครับอันนี้รูปเด็กนะครับถือขวดเอียงไปซ้ายคนขวาคนนะครับต่อไปฎีกา10657/46เรื่องมิชลินกับมิชเลอร์ศาลก็บอกว่าอักษร4ตัวเหมือนกันเลยนะครับ MICHE เหมือนกันต่างกันตรงลินกับเลอร์นะครับมาดูสินค้าก็เป็นยางรถจักรยานยนต์เหมือนกันศาลบอกว่าต้องห้ามตามมาตรา13นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างซึ่งไม่ยากนะคือถ้าจะให้วิจัยเรื่องความเหมือนคล้ายนี่คงวางเกณฑ์ได้ยากนะครับที่จะวิจัยตายตัวไปว่าเหมือนคล้ายหรือไม่ยังไงแต่ว่าก็ศาลนี้ก็คือมันมีขั้นตอนของการตรวจสอบคือตั้งแต่นายทะเบียนคณะกรรมการศาลชั้นต้นศาลทรัพย์สินแล้วก็ศาลฎีกาก็คงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับให้ระดับสูงเข้าไปพิจารณาจริงๆก็น่าจะจบตรงนี้นะแต่ว่าก่อนจะจบตรงนี้เนี่ยผมอยากจะฝากไว้นิดหนึ่งว่าหลักเกณฑ์การพิจารณาความเหมือนคล้ายตามมาตรา13เลยนะครับเมื่อเราพูดถึงเรื่องการละเมิดเนี่ยนะครับการละเมิดนี่มันก็เป็นการเปรียบเทียบความเหมือนคล้ายเหมือนกันใช้หลักเกณฑ์เดียวกันเลยครับนักศึกษาคงไม่ต้องไปท่องหมายว่าพิจารณาจากรูปจากเสียงจากความหมายอะไรเลยครับฉะนั้นหลักเกณฑ์ตอนพูดละเมิดก็คงจะง่ายขึ้นนะครับก็วันนี้ก็เก็บเวลาพวกเราเยอะเลยนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับพบกันครั้งหน้าขอบคุณครับลืมไปนักศึกษาถ้ามีอะไรจะถามข้อสอบนะครับก็จดเบอร์ไว้ก็ได้ครับ081นะครับ1742136ครับเผื่อมีข้อสงสัยก่อนสอบก็เชิญได้ขอบคุณครับ MP3 คำบรรยายเนตินี้ร่วมจัดทำโดยกลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น .com